มาแล้วท่านผู้ชมเมนูอาหารว่างรอบบ่ายพี่น้อง วันนี้เตรียมของไว้ต่ำเนาะตำทะเลตำรวมทะเลปลาหมึกหนวดปลาหมึกกุ้ง หมูยอ แล้วก็เครื่องเคียง อันนี้จะเป็นเส้นแก้วพี่น้องป้าจะไปตำ3 ครกคุณบอลนี่เฮ้หลายโพดโพสวัสดีท่านผู้ชมสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ้าพบกับเบ้ามีพี่น้อง เมนูตำทะเลรวมถาดยักษ์มื้อนี้แต่ว่าโคกนี่คือสิบ่พอดอกบ่มีว่าขนาดโคกใบใหญ่นี่สิตำประมาณอยู่2-3 โคกพุ่นแหละแต่บ่มีอาจสิตำเครื่องหรือว่าไปคุกใส่กะละมังก็ได้ข้านตำหลายรอบท่านผู้ชมใส่น้ำตาลพี่น้องจ๋าใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกแห้งพี่น้องแบบบ่ต้องนับเลยใส่หลายพอสมควรเนาะแล้วแต่มักเผ็ดก็เอาเผ็ดมักบ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายท่านผู้ชมเนาะแต่บ่มีก็ใส่ประมาณ2 กรัมหลักร้อยแล้วก็โคกพริกกระเทียมพริกแห้งใส่น้ำตาลสูตรไผ่สูตรมันเนี่ยพี่น้องแต่บางคนเขาจะบ่มักกระเทียมเขาก็บ่ใส่เด้บ่เห็นบ่สูตรของเจตอกแตกเขาบ่ใส่กระเทียมพริกก็ต้องเป็นพริกแห้งไปแล้วขายดิบขายดีมันอยู่ที่รสชาติมากกว่าเนาะตำบ่ต้องละเอียดปานใดพี่น้องจ๋าก็ตามด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสพี่น้องแต่บางเจ้ากับเค็มบางเจ้ากับบ่ค่อยเค็มเนาะแล้วแต่เลือกใส่เลือกกินแต่ว่าเน้นปลาร้าหน่อยมันจะได้ออกนัวๆแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศลงไปมะเขือเทศแต่รสชาติของบะหมี่จะออกเปรี้ยวหวานนะพี่น้องเปรี้ยวหวานนิดบางคนก็สิบ่มักหวานเด้ตามด้วยมะนาวใส่ทั้งเปลือกจ้ามะนาวแล้วก็เผ็ดจี๊ดจ๊าดเนาะจังแซ่บมะนาว2 ลูกนี่แล้วก็ตามด้วยผงวิเศษพี่น้องใส่ลงไปใส่หลายแซบหลายใส่หน่อยแซบหน่อยตามปริมาณวัตถุดิบของเราจ้าน้ำปลานิดหน่อยถ้าน้ำปลาเค็มก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาหลายเดี๋ยวมันจะเค็มแล้วก็จวกเนาะนี่สิเบิร์ดโคกอยู่บนตับนี่ฮะเบิร์ดบอกน่าจะเบิร์ดอยู่เนาะนี่พี่น้องพริกแห้งเอาถั่วฝักยาวมาใส่เนาะใส่ถั่วฝักยาวลงไปท่านผู้ชมนี่เพราะว่าวัตถุดิบเขาหลายเนาะก็จะใส่ผักหลายๆแน่ตามปริมาณเพิ่มสีสันและก็รสชาติท่านผู้ชมเอาปลาหมึกลงมาเพิ่มปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกก็เป็นกิโลผู้เด้อันนี้มีตะหนวดมันได้พี่น้องจ๋าปลาทอดปลาหมึกเฉพาะปลาหมึกก็เต็มโคกแล้วเพราะว่าสงสัยสิได้เปลี่ยนโคกใหม่โอ้ยหล่นโคกเลยว่าโอ้ยมันหล่นโคกพี่น้องขนาดใส่แต่ปลาหมึกมันยังหล่นแล้วตามกุ้งลงไปจ้ากลายเป็นยำซะงั้นปรุงใส่หม้อพี่น้องมันเต็ม
ตามด้วยหมูยอจ้าข้าวแม่นต่ำกับประมาณ3 โคกพู้นแหละเอาเส้นแก้วลงอันนี้ตามด้วยเส้นแก้วพี่น้องเส้นแก้วบริถูกๆด้วยพี่น้องจ๋าถุงละ50 บาทนี่กลายเป็นตำหม้อไปแล้วตามด้วยผักชีฝรั่งลงไปพี่น้องขันปรุงแสบจะได้ไม่กระแสบอยู่ดีเนาะเพราะว่าต่ำบ่ได้เนี่ยมันเพราะว่ามันเป็นอาหารทะเลเดี๋ยวหมูยอจะเละตุ้มเป๊ะปาดถั่วมีถั่วดินขั่วน้ำหอมโรยอีกรอบนี่พี่น้องจ๋าแค่นี้ก็อันเช็ดชิ้นแล้วพร้อมเชิบเนาะกุ้งเน้นๆหมูยอเน้นๆปลาหมึกเน้นๆต่ำทะเลโดยเฉพาะพี่น้องมื้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสรุปกันสิเป็นต่ำใส่หมอพี่น้องจ๋าพอมันหลายเกินเนาะป้าดเพราะว่าน้ำลายไหลพี่น้องจ๋ามื้อนี้บ่ได้ใส่เส้นมะฮุ่งนะพี่น้องมีแต่เน้นทะเลเนาะกุ้งปลาหมึกหมูยอว้าวหมดเรียบร้อยปาดโทพี่น้องตำทะเลถาดยักษ์เน้นกุ้งปลาหมึกหมูยอเนาะตามด้วยปลาเผาพี่น้องเอาบ่วงคือเอาขึ้นไปวางมาพี่น้องจ้าซุ้มแซวตอนเที่ยงพี่น้องฝ้าคือทรงห้องหึมอยู่มื้อนี้อยู่กับกลุ่มแม่บ้านพี่น้องจ๋าเหลือแต่พวกไวทองเอาเบื่อพวกไวทองไหมไวรุ่นบ่มีไวทองตีใหญ่รุ่นคอยเบิ่งคือหัวงอกโกนโพดมันไวสลาได้นี่ลุงเลินเอิญกับบ่มากินมาพี่น้องแม่แล้วบ่มีแขกหยังบ่จะเขาจังบ่มาอย่ามันยิ้มแป๊บเดียวแซ่บแน่นอนเนาะมีปลาเผาตัวหนึ่งของสวรรค์เพิ่นมีขนมจีนหยุบด้วยเบิ่งแน่พี่น้องเป็นตะอยากบ่เป็นตะแซ่บบ่เสียดายอันคู่แฝดบ่อยู่พี่น้องจ๋าเมื่อนี้เด็กๆไปโรงเรียนหมดนะจ๊ะตำในยุบก็ข้าวปุ้นนะแซ่บเด้อันนี้ตำใส่เส้นแก้วแน่รวมแล้วมัน3-4 กิโลบ่คนละโลเลือกโลก่อนกินแล้วก็ใช้บ่ได้แบบกินแล้วก็ไปเลี้ยงงัวก่อนสิเกี่ยวข้าวพี่น้องเดี๋ยวเกี่ยวข้าวก็สิได้ลงหน้าไผหน้ามันละบาดนี้คันอันสุกอันสุกพร้อมกันแต่ว่าคันสุกบ่พร้อมกันกะลงแต่ละทงก่อนของยายรุ่นก่อนพี่น้องของยายรุ่นน่ะเหลืองแล้วแต่ยายรุ่นเพิ่นกะพังเบิ่งผ้าเบิ่งผลอยู่คันสุกก็บ่เกี่ยวแล้วว่ะเขาเจ้าพายุสิเข้าอีกลูกเด้บ่กี่มื้อเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ห้องหึมๆอยู่มันจะหนักกว่าใครกว่าเราเกี่ยวไปหมดหนักอ่ะเกี่ยวแต่ฝุ่นบ่มันน่าเต็มฝุ่นจริงตาถาวลูกมันบ่เฮ้ยมันนี่บ่เผ็ดปานใดเนาะเด็กๆบ่อยู่เนาะเสียดายคู่แฝดบ่อยู่ถึกใจคักแล้วคู่แฝดอยู่เนี่ยสิเพชรปานใดกับบ่ได้อยู่ขั้นต่ำหน่อยก็บ่พอกันกินพี่น้องใครเนี่ยต่ำหลายๆเพื่อว่าแล้วไปกินหมูมือกล้องต่ำเพื่อพูดถึงกล้องกินกล้องมือกล้องมือต่ำเพื่อว่าแบบแค่นี้ส่วนใหญ่บ่แม่นว่าได้พี่น้องแต่ละครั้งพอถ่ายคลิปแล้วปุ๊บเปิดบ่ค่อยได้กินน้อยสำหนึ่งบ่เห็นบ่ปลาหมึกกุ้งรอบก่อนบ่ได้กินจักตอน
อันนี้ซ้ำสิกินเนาะ เขานอนอยู่ที่เนาะเขาใส่โซนมาเลย เขาเจ้าผู้เกี่ยวเขาวก้อนน่ะเขาเกี่ยวเลยเด้เขาหื้อเขาแซว ก็ได้วิทย์ปั่นเจ้า ๆบางคนเขาเจ้าได้กินข้าวใหม่แล้วพี่น้องไอ้ทั้งนี้ข้าวเก่ายังกินบ่เบิดทั้งก็ขายมื้อวานนี่ แสบคือเก่าเลยจริง มื้อวานนี่ขาย60สอบขายไปขายช่วงข้าวใหม่ออกพอดีก็เลยได้ราคาหน่อยเนาะ เรื่องโปรแทนคล้ายเนาะโปรแทนเนาะ บ่ต้องขายช่วงกลางปีช่วงดำหน้าแล้วพุ่นน่ะ นี่นะ อันนี้ข้าวใหม่ออกราคามันตกข้าวใหม่กันราคา6,000กีบฮอด10 บาทอยู่บ่พอดีเนาะ10 บาท พอดี10 บาท 6,000 โลละ10 บาทพี่น้องข้าวใหม่ เขาบไดไล่ฮอต แต่ว่าผู้ใดบ่เฮ็ดก็จะเสียใจเถาะซื้อข้าวเปลือกน่ะกินเนาะถ้าซื้อข้าวสารแพงในกระสอบหนึงพัน 1,000 กว่า1,500 1,600ข้าวเปลือกน่ะกิโลละ10 บาทซื้อมื้อนึงก็เหลือกินแล้ว แต่ว่าเฮ็ดนาแต่ละปีก็เหลือกินสู้ปีแล้วพี่น้องพอฮอดขวบข้าวไหม้แล้วก็ขายออกเพอสิได้เก็บข้าวไหม้เนาะข้าวเก่าขายออกให้เบิดจงไว้แต่พอกินยังเหลือจักสอบเมื่อวานเนี่ย จงเขาเอาไว้ให้ว่าลายอยู่ หลายสอบประมาณ10 สอบ ที่ป่ายห้อยเช่าเวลาเพื่อไปเพื่อไป คันมีข้าวไหม้ผัดข้าวเก่าผัดบริยากได้พี่น้องเนาะข้าวกับบริกินแต่คนเป็ดไก่ เจ้าพันซีเขามาแล้วเจ้าก็เขาเก่าชมกัน สบายแต่เจ้แหล่เกี่ยวเขาแล้วนางขายโลดบ่ต้องไหวให้มันนักเล่านางว่า คนอื่นทงมันเป่านะเงินบ่มีจะขายนะพี่น้องหมดยังแนวหา ได้ข้าวหลายปานใดก็พอได้แต่ใส่พี่น้อง ก็ได้ก็ได้ บางคนเขาเจ้าก็พอสิลงหน้าก็ขายข้าวแล้วซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมัน เป็นทุนเฮ็ดนาปีต่อไป ทำไปเลยบ่ได้ขึ้นบอกนี่อยู่ผมพูดตรงง่ายนะตัวข่อยเสียงไว้เสียงไว้เขาเสียงไว้ ยุบข้าวปุ้น เผ็ดแล้วบัดนี้ว้าย มักพริกแห้งมันเผ็ดลึก ไปหนาบอกเผ็ดหนา เอาเมื่อกี้ยังแดดที่บัดนี้คือมืดฝนมาบัดยายลี เสียงฮือมันบอก เนาะฟ้าห้องพร้อม ให้เกี่ยวเขามันก็จะว่าฮืออยู่ห่วยฮือถ้าบ่ฮือก็มาแล้วบัดสิแดนไว้แต่ไหน เขาเจ้าว่ามันมาวันที่9บ่แม่นบ่ ก็สิมาแล้ว มันฮอดก่อนกำหนดบ่ มันสิมาเด้อเดี๋ยววันเสาร์ ฝนตกก็ดีพี่น้องสิได้ลงไปเฝ้าโตงกินป่าต่อเนาะแต่ว่าป่าปีนี้ก็ยังบ่ทันได้ลงเต็มที่ได้ เป็นวันทุกวันเสาร์เด้อ ปลาซิวก็ยังบ่ทันได้ปลาแดกยังบ่ทันได้จักไหอยู่ปีนี้ บ่ได้ก็บ่ได้จักโตแม่เนี่ยซื้อตัวเป็นกระป๋อกคือเก่า ผลยังเงินเรายังว่าบ่ได้กับบ่ได้เราเอาไปซื้อปลาแดกคือเก่าแบบว่า แต่ว่าปีนี้ก็ได้ปลาแดกปลาแม่น้ำโขงหลายไหอยู่ อ่อนเขามากินนันเพชร ยังสวดจานคือเก่าพี่น้องสวดถาดคือเก่า มันเด็กกินได้พี่น้องเพชรเลยนี่ สงสัยอันซิมอนคอนไซสิได้กินคือเก่ารอบแรง แต่ว่าเด็กๆอยู่หัดแป๊บเดียวหลายคนยืงยางตักใส่ เขาผัดบริกินจ้าได้บ้านบ่อยลงมือแกมันยังยมยำใช่บับใส่เบิดเท่าเดียว อากาศก็ฮ้อนเอาเดี๋ยวจากหน่อยสิโทรอันสั่งน้ำเช้าแสงมาส่งอยู่บ่ไหวลุงเลินกับค่าเมาเฮือนพี่น้องเมาบ้าน เมาเห็ดให้มันแล้ว แต่โทรบอกให้สร้างไฟมาติดไฟให้มื้อนี้ไฟเขาเจ้ามาส่งแล้ว แต่ว่ากระเบื้องก็มาส่งผิดลายอีกแล้วสั่งอีกลายหนึ่งมาส่งอีกลายหนึ่งก็เลยให้เอากลับ หัวหน้าพิกิ้วอีกแล้ เอา ว เพิ่นหัวหน้าเผาขึ้นหัวหน้าสิขายยังเนาะขึ้นบ้านใหม่อ่ะ ใกล้ๆใช่ๆหัวแถวกลาง ผู้ใดอยากยังก็หิวมาโหลดพุละโต2 โต ใครที่เราสิปนประเคียงทางไรนะฮะ
เราก็สั่งแม่ครัวทอดปลาด้วยนะเรา ตำมะคุ้งบ่ พื้นแล้วว่าจะไปกินทอดปลาใหญ่โต๊ะมาใน เฮ้ย ปลา เอาตัวมาทำงานมา แต่ว่า น้ำ มื้อนี้ตบแต่งภายในเนาะใส่กับสิแล้วเลยได้2ข้างยังอีก2ข้างแต่ว่าแผ่นบ่พออีกแล้ว น้องแพะมัน สิได้ออกไปซื้อของอีกแล้วมื้ออื่นเช้า โอ้บ่ไหวเลยยอมแพ้เลยคงมาพัดนิ้วเขาเด็กเลิกไงหน้าหนังปานโอ้ยเลิกอยู่ได้ ลบโอ้ย รบเอาหัวหนาในห้อนรถหุ่นในเดิมหัวหนาใน ปลา เดิม เผาก็โตบากใหญ่เป็นกิโลก็บ่กินติบัดอันยามมันน้อยน่ะคือจังว่า เนี่ยจะกิน โอ้ข่อยแนมนักก็บ่ทันแต่ละเทื่อแท้สิบ่ได้กินน้ำ เบอร์จุดนี่นะเพลงหัวหนาเนี่ยเป็ดแต่เราไม่ โอ้ยพี่น้องปลาหมึกนี่กับแว่นกิโลกว่าเกือบ2กิโลกุ้งอีก เด็กๆไปดูพี่น้อง ถ้าลูกน้องเราอยู่ กิน ใน บ่ไหว ไว้หัวหน้าในแนมเบิ้ง ครับพี่น้ นะ อง ไว้ พูดได้ว่าบ่เผ็ดหืม เอ๊ะให้ว่าบ่ สด2คำจนว่าต้องยุกก็ข้าวปุ้นพี่น้องจะบ่เผ็ด คอยกินอยากกินน้อยกินซ่า พริกแห้งบ่คือสดจ้ะมันเผ็ดเป็นหน้า เฮ็ดไปเรื่อยๆเว้ย เสียงนกแก้วอันนั้นบ่ ๆนกแก้ว มันเฮ็ดจังว่าได้ก็ได้ เสียงมาหน่อย กินข้าวกะหล่ ขอบคุณ ำขออนุญาตท่านผู้ชม ใส่มือแล้วเป็นไง แต่ว่าต่ำหมูยอมันนัวนะแซ่บ คอยกินพี่น้อง เพิ่มบ่ ไว้หัวหน้าปิดกล่องเป็นสิลงซองมือเหงื่อย่อยใดๆสิเจ้า ขอหน้า ต้องสดน้ำมันพร้อม มันเผ็ด อากาศร้อนเพอเจอเผ็ด หดขาวปุ้นหน้ามัน ลมกับผัดเนาะ เฮ้ยมีแต่ฝนที่มาติ ลมผัดของลูกจากบ้านหยุดได้แล้ว ใครยุ่มนัดกับลมยันมาฝนมาพร้อม มาแล้ว อายกับน้องก็มาพร้อมกันเลยเนาะ ดูทันเกี่ยวเขาจะว่าแบบนี้จะยายรุ่นละใจน้อยมีแต่พลกระพลมีแต่พลกระพลเยอะ พี่น้องรอรุ่นปีนี้ว่าเขาวหน้าผู้ใดอะสิฝนตกห้ำผู้สิเกี่ยวก้อนหรือผู้สิเกี่ยวน้ำหลัง ห้ามลูกกันบด ทำน้ำกันเบิดมา แต่ละปีอ่ะฝนตกในห้ำเขาเลย ขนาดผู้เกี่ยวสุดท้ายมุ่งว่าเพิ่น นี่ปีที่แล้วแหละ บริห้ามก็เกือบอยู่ อันดับหนึ่งกับของเจ๊เลย นี่แหละปีที่แล้วสิเกี่ยวมาแล้วเขาบอกว่าพายุมา บ่ได้เกี่ยว สิเกี่ยวมาแล้วก็พายุมาแล้วบริเกี่ยวน้ำหมูบัดหมูผู้เกี่ยวหลังจากที่แล้วก่อน บัดมือสุดท้าย ข้าแต่อยากพายุ คนคักแบบโจนไปลุง ดีแต่หลายคนพี่น้องญาติพี่น้องหลายแบบนี้ดีอย่างหนึ่งเวลาอันเทศนั้นเทศนี้เฝ้าวซอยกัน เขาจนชุกน้ำประท่านเผื่อเนี่ยเกี่ยวเขา เกี่ยวนะมันไว ยางเกี่ยวเขามันไว มันบ่หลายหนาที่เนาะ ดำหน้านะมันซ่าประจักลกกาประจักไข่ประจักขาด หลายคนกาว ดำ เกี่ยวน้ำกัด อันนี้เกี่ยวอย่างเดียว โกโก้โซ่ไล่กุกกระหลำที่หลัง โอ้ยหอดเงินเพิ่นก็ แต่ เพิ่น ส่วนใหญ่บ้านบ่มีสิบ่ใส่เขางานมีแต่เขาดอกเนาะคันได้เกี่ยวกับเกี่ยวแล้วขึ้นแล้ว แต่ของอันบ่มีหัวบ่ไว้พี่น้องมึงว่าสิมากิน สมัยตะกี้น่ะแม่นอยู่มันพลาดเข่าตีเข่ามันเลยอันเฮ็ดบ่ทันนั่นเด้ซุมื้อนี่เกี่ยวแล้วก็ปั้นสีอย่างเดียว ขาบบอกลมพัดไปโจนตัวคาเซนาปนูสิจ้ะ หาเพิ่นหามัดกระตุกพัฒนา โอ้ยหาปัญหาสู่ลมมันตีแหละ นั่นแหละ
ล้มบันล้มลองพักกันหาบขึ้นเที่ยงพุ่นเกือบตาย เดี๋ยวข่อยปูหามลงมานี่ลมมันตั้ง บักกอยบันหาบข้างเดียวบ่ได้เด้มันเจ็บบ่าหาบกล้วยหั่น หา นะ หัวไป พันล้มสู่แท้แล้วข้างหน้า ถอยที่ไก่เนาะหักควงลงมา หาบเข่าเนี่ยหาบข้างเดียวบ้านเจ็บหาบขวาง เอาเพื่อจีหอดลาน ทำไมจะเกี่ยวลำบากพี่น้องแต่ก็รอดมาได้ นุ่งกระนุ่งสิงอย่างมาหาบเขากะนางตามต่อเพื่อนค้านั่นผมยอม ยัง แล้ว นะอาบน้ำจนมาแสบมันทำทานมูสินนะ ทุ่มหนึ่งยังบ่ได้ขึ้นจากอันล้านเข่าตีเข่ากูสิแล้ว บางทีได้กินข้าวแล้วลงมาตีเข่าต่อเป็นซูเมอร์บริสอเกี่ยวอย่างเดียวพี่น้องเกี่ยวเราคนอย่างเดียวมากองไว้รถเขาเจ้ามาปั่นให้ นี่เขากองไว้บ่เห็นไหม แล้วรุ่นแต่ว่าปีนี้น่าจะเป็นยายรุ่นคลองแซมอันดับหนึ่งได้ข่าวหลายข่าวเพิ่นงาม สาธุ เพราะฉะนั้นปีนี้บ่ต้องมากินเที่ยงหลังนี้อีกแล้ว ไปล้างไหนไปล้าง สิโฮไปเลี้ยงยายรุ่นพุ่นล่ะ จ้า ไปพูดบ่ เออ เดี๋ยวจะตำสาดไว้อยู่คู่ไว้แค่ตะล่างพอได้นั่ง เอาบ่ให้กินเที่ยงดิ เบิร์นบ่มีบ่นั่งน้อม เจ้ากระปลูกบ้านในที่ยายรู้นะ เอายังเอาบัตรนี่ เราจะเห็ดดู เป็นไม่ติ้วแล้วเห็นหาน เบิร์นนะอย่าคอพอบุมีทำไมอย่างที่รู้ เฮ้ย คนที่ได้ข้าวน้อยกว่าหมู่กับบ่เป็นไผไปบ่ได้พี่น้องยายลีเฮ็ดหน้าแถวเดียว ไหนเนาะพี่น้อง ประมาณนี้เด้อเขาเราได้ลายเด้อเขาเขาแล้วก็ปีนี้ท่วมหัวเจะคลอง แต่ว่าปีนี้งาม นี่แถวนี้นะแต่เก้าบ่ป่านนี่ เราได้มุ้ยลา ข้าวย ยายลีน่ะงาม ชุดแถวเขาเรา ทีหมูอีกร้อยไรลง มูนแม่ละหน่อย ลายจนในอัดไว้ มันก็เลยได้ จนอัดไว้ ปนัดยันมันลงบ่มันงามอย่างจาก งามบ่ยังงามเกินนะ อย่ามางามเกินสิ เป็นไรลง ใครงามเกิดมันอันไหนมันเป็น มีแต่ใบ เพื่องอยู่คนเพื่อง เป็นเพื่อนแบบ มองครอบหมูอะ มึงก็หา เบื่อข้าวเบื่อเลยมันเป็นป่ามันก็หย่อลงไปเลยมันงามโพด เข้มของแต่แรกร้อยเอาลง เฮ็ดซาดตัวหัวนะ สู้ตายยายมา ยิ้มแล้วก็เริ่มยังเลยได้บาทนี่ บ่เป็นเด็กน้อยหยาด ว่า ว่า กินหน่อยหันจุ่มนี่จ้าผักกระเทียมเนี่ยเขากินนั่น โอ้ยเสร็จเลยนะพี่น้อง บาทนี่เนี่ยเหนียวใช่ค่ะ สวยสันมาสี เพชรพี่น้อง แต่เก้ากับป่าเผาสั่งมาหาโตกับบไดิเรือแย่งกันกิน จ้างกระจุก อันนี้โคโลอีกแน่เบิ่งมาได้กับโคโล ย่างไว้ย่างจุ่มประทาน ไว้ให้ลูกน้อง สิได้ฮอดซีมอนคอนไซคือเก่าพี่น้องเวลาเขาบ่อยู่จริงๆก็บ่แม่นว่าเขาบ่ได้กินเด้เวลากินนั่นกินนี่พอมันเหลือแล้วก็จงไว้ให้เขากินพุ่นแหละมา โอ้ย วันเทื่อก็เฮ็ดร้ายก็จงไว้เพชรบาทนี่ฮู้บอกก็ใส่พริกหลายเท่าใดประมาณ100กว่าหน่วยอ่ะ จนได้โจม 2 กำพึกๆลงไป เพชรไปเป็นอ่างเลย ทางมันแซ่บบ่แซ่บอยู่พี่น้อง ใช่พี่น้องมัน แต่มันหลายตำหลายแล้วมันมันลาย ตำน้อยก็ยากจริง เดี๋ยวเบิด โอ้ยกันเล็กน้อยอยู่นะผู้ใหญ่นะมันได้สั้นขนาด เพิ่งในกุ้งเป็นตัวกุ้งเป็นกิโลขันปอกกินมาต้ม น้ำเถอะ แต่แดงแถวมันอันดีกินนะพี่น้องบน นี่ไว้ค่ะเดินท่องแซ่บ เนี่ยพ่อแซ่บ มันบ่อิ่มเลยนะพี่น้อง บอกเขาว่าไปอินก่อนเชื่อเงินเขา พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้พ่อคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดีบ่แม่นว่าออก บา เด้ ยดี สิได้นั่งกินแซ่บ โอ้ยเปลี่ยนท่าก็ ๆหืม เปลี่ยนค่ะ โอ้ยนั่งก็กดลงคุม โอ้อันนี้บอกว่า ยักษ์กระดกกระเดี่ยแท้นี่นะ เ